ไม่อยู่บนหลังคารถละลูกอย่าไปข่วนหลังคารถเขานะไอ้ตูนลงมาเร็วลงได้ไหมลูกลงมาตีตูนเห็นตัวอะไรบนต้นไม้นะรอจับนกเหรอมาดักจับสัตว์บนต้นไม้ไม่กินข้าวกินปลาไอ้ตูนเอ้ยหืมลงไปแล้วเหรอ